สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอากาลิโก DIY นะครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับสินค้าไอเทมใหม่ล่าสุดเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่48โวลต์180แอมป์ฮาวนะครับของค่ายแดดเสรีเรามาดูสเปคภายนอกกันก่อนนะครับว่าตัวเครื่องมีคุณสมบัติอะไรอย่างไรบ้างนะครับไปติดตามรับชมกันครับบอดี้นะครับของเครื่องจะเป็นเหล็กอย่างดีนะครับมีความปลอดภัยสูงแข็งแรงนะฮะ 51.2 โวลต์ 180 แอมป์ฮาวหน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนนะครับเห็นไหมเราสามารถที่จะดูค่าพลังงานต่างๆได้เลยนะครับบอกโวลต์นะครับบอกแอมป์บอกเปอร์เซ็นต์บอกอุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับรวมถึงสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันจากมือถือดูค่าสถานะต่างๆหรือตั้งค่าเครื่องได้ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับติดตั้งในมือถือนะครับทุกอย่างซิงค์ผ่านบลูทูธของเครื่องเห็นไหมฮะค่าพลังงานต่างๆก็จะแสดงผลออกมานะครับรายละเอียดการติดตั้งแอปพลิเคชันผมจะทำเป็นคลิปต่างหากอีก1คลิปนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดด้านข้างนะครับมีช่องระบายอากาศนะครับแล้วก็ตัวต่อสายแบตเตอรี่จะมีอยู่2ช่องนะครับแล้วก็มีข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะฮะตัวนี้เอาไว้ขนานเพิ่มแบตอีก1ลูกนะฮะตัวแบตเตอรี่สามารถวางซ้อนกันได้นะครับออกแบบให้สามารถที่จะวางซ้อนกันได้โดยพิงเข้ากับผนังหรือกำแพงนะฮะตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ DC 125 แอมป์นะครับท่านไม่จำเป็นต้องซื้อเบรกเกอร์เพิ่มเติมนะครับมีให้แล้วตัวนี้จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับกรณีที่ BMS มีปัญหาหรือว่าเครื่องมองไม่เห็นแบตเตอรี่เราจะมากดปุ่มนี้เพื่อรีเซ็ตระบบกันนะครับจะมีช่องด้านบนนี้นะครับไว้เป็นหูหิ้วนะครับในการเคลื่อนย้ายน้ำหนัก80กิโลนะครับต้องใช้ผู้ชาย2คนนะครับในการยกตัวแบตเตอรี่นะฮะตัวฐานก็สามารถที่จะวางตรงๆได้เลยนะครับผมจะแกะให้ดูข้างในแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับเป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตที่เป็นเบรดแบตเตอรี่นะครับจำนวน16เซลล์ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้า BYD นะครับที่ออกแบบแบตเตอรี่แบบนี้ขึ้นมานะครับก็คือบางเหมือนใบมีดซึ่งทำให้แบตชุดนี้รับประกันที่2ปีเต็มนะครับเป็นแบตเตอรี่คุณภาพสูงนะครับตัวนี้คือ Active Balance นะครับขนาด5แอมป์เพื่อที่จะปรับโวลต์ของแบตเตอรี่ทุกลูกนะครับให้มีความใกล้เคียงกันนะฮะแบตจะทำงานที่ 3.2 ถึง 3.65 โวลต์แต่พอโวลต์สูงนะครับเมื่อชาร์จไปถึงระดับ 3.6 โวลต์ตัว Active Balance จะทำหน้าที่เกลี่ยไฟนะครับของแต่ละเซลล์ให้มีความใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับส่วนตัวนี้เป็น Smart BMS ของยี่ห้อ G-Kong นะครับสามารถดูผ่านมือถือได้โดยมีขนาดรองรับที่150/300 แอมป์นะครับก็คือท่านใช้ต่อเนื่อง150แอมป์พีค300แอมป์นะครับสายไฟที่ใช้เป็นขนาด25สแควร์มิลนะครับใช้สายอย่างดีนะฮะอุปกรณ์การเดินระบบเรียบร้อยสวยงามนะครับทุกอย่างอยู่ในเคสที่เป็นเหล็กดังนั้นความปลอดภัยจะสูงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับในการทดสอบแบตเตอรี่เปรียบเทียบกับแบตเตอรี่แบบ NMC นะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันอันนี้เป็นแบบเบสแบตเตอรี่นะครับเราจะใช้เข็มแทงให้ทะลุแบตเตอรี่นะครับจะเห็นได้ว่าไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับแบตหรือว่าอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับแบตนะครับแล้วมาดูแบตที่เป็น NMC นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับจากคลิปที่ท่านได้ดูก็จะเห็นแล้วว่า NMC ระเบิดและติดไฟอย่างรุนแรงนะครับอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ท่านต้องระวังเมื่อท่านเอา NMC ไปใช้นะครับถ้ามีอุบัติเหตุหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับท่านจะไม่สามารถหยุดยั้งการระเบิดแบบนั้นได้นะครับท่านต้องปล่อยให้เขา
ติดไฟจนกว่าจะดับนะครับซึ่งแตกต่างจากเทคโนโลยีของ BYD นะครับมีความปลอดภัยสูงกว่านะฮะอันนี้ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของแบตเตอรี่ในปัจจุบันแล้วนะครับครับจากที่ท่านได้รับชมไปแล้วนะครับก็จะเห็นถึงคุณสมบัติของเบสแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในนะครับว่าคุณภาพสูงขนาดไหนมีความปลอดภัยสูงนะครับแดดเสรีมี2สาขานะครับที่พิษณุโลกบริหารงานโดยคุณเก่งแล้วก็ที่แดดเสรีเชียงรายบริหารงานโดยท่านอาจารย์เสรีนะครับซึ่งสินค้าสามารถสั่งจากสาขาไหนก็ได้นะครับแต่เวลาส่งซ่อมนะครับตัวแบตจะต้องส่งมาที่พิษณุโลกนะครับเพราะว่าโรงงานประกอบและผลิตจะทำขึ้นที่นั่นนะครับการนำไปใช้งานจะเหมาะกับระบบที่เป็นขนาด5กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับแล้วผมจะทำคลิปเพื่อนำเสนอขั้นตอนต่างๆในการติดตั้งแอปพลิเคชันเพื่อเอาไปดูผ่านมือถือนะครับรวมถึงการเอาแบตมาขนานกันขนานอย่างไรไม่ให้มีผลเสียต่อแบตเตอรี่เองนะครับท่านก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดๆไปนะครับเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่เข้ามานะครับหรือว่าสตอเรจแบตเตอรี่ที่มีความจุมากขึ้นใช้งานร่วมกับระบบแอร์ภายในบ้านนะครับภายในห้องนอนของท่านที่กินไฟมากขึ้นนะครับหรือค่าไฟที่มีราคาสูงขึ้นและมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการมีระบบโซลาร์เซลล์ที่สมบูรณ์เสถียรแล้วก็ปลอดภัยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนสมาชิกแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ